จะมาลองว่าไอ้หนุ่มนี่ถ้ามันโดนรถชนมันจะเป็นยังไงโอเคเปิดเลยนะไปลงกันนี่พักคุณลูกปรากฏว่าไอ้หนุ่มนี่ก็ยังใช้ได้นะครับนะด้านคุณนะครับนะใช่ฉันถาม Hey, what's going on? คุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะผมจะให้คุณอยู่นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าคุณตกตึก10 ชั้นมันจะเป็นยังไงงั้นเราจะลองไปดูกันดูตัวเองให้ได้ก่อน